วันนี้ยังหนักกรมอุตุเตือนพายุโทราจีฝนถล่ม34จังหวัดซัดใต้อ่วมคนกรุงไม่รอดโทราจีถล่มทั่วไทยกรมอุตุเตือนวันนี้34จังหวัดยังรับมือฝนหนักซัดภาคใต้อ่วมตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไประวังอันตรายจากฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยชาวกรุงเทพและปริมณฑลไม่รอดวันนี้เจอฝน30%เผยบนดอยหนาวสุด9องศาเซลเซียสเมื่อวันที่19พฤศจิกายนกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ24ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ส่วนภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางพื้นที่ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่างระวังอันตรายจากฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยอันหนึ่งพายุ Depression โทราจีบริเวณประเทศเวียดนามตอนล่างได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วโดยอยู่ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงโฮจิมินห์ประมาณ35กิโลเมตรคาดว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนี้จะเคลื่อนตัวลงสู่อ่าวไทยผ่านภาคใต้สู่ทะเลอันดามันในช่วงวันที่19-21พฤศจิกายนนี้ทำให้ภาคตะวันออกและภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปจนถึงจังหวัดสงขลามีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยสำหรับผู้ที่จะเดินทางไปยังประเทศเวียดนามตอนล่างควรตรวจสอบสภาพอากาศก่อนเดินทางด้วยลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยาบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนและทะเลจีนใต้ประกอบกับพายุ Depression โทราจีได้ขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนใต้และอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วส่งผลให้ภาคกลางภาคเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ขณะที่ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมภาคใต้อ่าวไทยและภาคตะวันออกทำให้ภาคใต้และภาคตะวันออกยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวค้นนะคะรักทุกคนค่ะ